Stop โจ๊กเกอร์เวอร์ชันนี้พอจะเป็นผัวของฮาร์รี่ควินส์ได้ไหม ขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับที่โดเนทมาเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับวันนี้นะครับผู้สนับสนุนรายใหญ่3ท่านนะครับพี่หนุ่มนะครับสนับสนุนเข้ามา222บาทครับผมคุณศักดิเดชพระลาภนะครับ100บาทนะฮะและก็คุณผู้ชงวงศ์วัฒนยูนะครับ100บาทเช่นกันครับขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีชาวคอหนังทุกคนนะครับและนี่คือรีวิวหนังเรื่อง Birds of Prey ทีมนกพุล่ากับฮาร์รี่ควินผู้เลิศเฉิด ชื่อหนังนี่กิ๊บเก๋ยูเรกาจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าไม่รอช้าเลยนะครับสำหรับ DC ในปี 2020 นี้ออกจากจุดสตาร์ทอย่างรวดเร็วเลยนะไม่รอมาเวลแล้วนะครับมาเวลก็จะส่งแบ็ควีโดเข้าประกวดเนี่ยก็ต้องเมษานู่นเลยนะโอ้โห DC เอาก่อนเลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการปะทะกันเรื่องแรกของ Marvel กับ DC ในปีนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับหนังทั้งคู่เนี่ยนำแสดงโดยตัวละครหญิงทั้งคู่ด้วยนะปะทะกันหญิงโดยตรงเลยก็รอดูแล้วกันนะครับเราเป็นคนดูเนี่ยก็ได้กำไรนะฮะไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าค่ายไหนเป็นค่ายไหนก็ดูทั้งคู่มันแล้วนะฮะกลับมาเข้าเรื่องต่อนะครับหนังเรื่องนี้ก็นับว่าเป็นความแปลกใหม่อีกเรื่องนะครับที่ทาง Warner เลือกที่จะเล่าเรื่องของวายร้ายอย่าง Harley Quinnและของเพื่อนนี่แหละครับนับว่าฉีกแหวกดีจริงๆนะแม้เรตติ้งของฮาร์รี่แกจะดีมากจากหนัง Suicide Squad มาโก้ร็อบบี้แสดงแบบโอ้โหเรียกได้ว่าเรตติ้งดีอ่ะคนชื่นชมกันกระจายเลยแต่ก็ไม่คิดเหมือนกันนะฮะว่าวอร์เนอร์แกจะบ้าที่ทำหนังให้เธอโดยเฉพาะเลยเหมือนกันนะครับอย่างโจ๊กเกอร์เนี่ยที่ได้ดูของวาคินฟินิกซ์เนี่ยมันยังพอแบบมีคนรู้จักนะเพราะว่าเป็นสุดยอดอภิมหาวายร้ายของ DC แต่ฮาร์รี่ควินถ้าไปถามคนไม่ได้เป็นแฟนหนังจริงๆบางคนก็ยังไม่รู้จักเลยเพราะไม่ได้ดู Suicide Squad ใช่ไหมมันก็อาจจะหวั่นๆตรงนี้นิดนึงแล้วเรื่องนี้ก่อนดูเนี่ยมีความน่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับกับการได้ผู้กำกับที่ไม่ได้มีผลงานแบบดังๆให้เราได้ชมก่อนเลยนะดูจากเครดิตของนางนะครับซึ่งเขาคือเคที่ยานนะครับผู้กำกับชาวจีนมีผลงานเรื่องเดียวหนังใหญ่อย่าง Dead Pigs ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ไม่เคยดูเลยนะใครดูก็บอกทีว่าเป็นยังไงนะครับกล้าเหมือนกันนะครับ Warner ที่เอาผู้กำกับคนนี้มาทำนะฮะเป็นความเสี่ยงอย่างแรกแล้วไปที่เรื่องย่อกันก่อนแล้วกันนะครับ Birds of Prey จะเล่าเรื่องราวของวายร้ายที่ชอบหลงตัวเองแห่งก็อตแทมอย่างโรมันไซโอนิสและแซดมือขวาจอมขยันของเขาเมื่อพวกมันมีเป้าหมายที่จะชิงตัวเด็กคนหนึ่งชื่อว่าแคสซันดราเคนด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างครับจนทำให้ทั้งเมืองเนี่ยต้องเกิดเหตุการณ์วุ่นวายในการตามหาเด็กคนนี้โดยฮาร์รี่ควินดันเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ร่วมด้วยกับฮันเทรสแบ็คแคนารีและเรเนมอนโตยาแต่ละคนเนี่ยมีปมอะไรและทำไมถึงพวกเขาจะต้องร่วมมือกันโค่นโรมันก็ต้องไปค้นหาคำตอบกันเอานะครับทีนี้มาถึงความรู้สึกส่วนตัวนะครับหลังจากที่ได้รับชมหนังเรื่องนี้จบนะครับฟังหูไว้หางไม่ใช่ไว้หูกันด้วยนะอย่าเชื่อผมนะฮะปังหรือแป๊กอย่างที่ดาปกผมตั้งไว้นะครับส่วนตัวนะปานกลางแล้วกันผมไม่ฟันธงว่าปังหรือแป๊กแล้วกันนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยผมว่ามันอยู่ในระดับกลางๆอยู่ในระดับที่สนุกน่าพอใจนะฮะเข้าไปดูจบก็สนุกพอใช้ได้อะไรแบบนี้นะฮะก็เป็นหนังฮีโร่สไตล์ผู้หญิงที่เขาอยากจะนำเสนอนั่นแหละฮะหลายๆคนก็คงจะอยากรู้ว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นแนวแอคชั่นเป็นแนวแอดเวนเจอร์เป็นแนวครามเนี่ยมันสนุกไหมนั่นแหละสนุกตอบได้ง่ายๆเลยนะฮะแต่อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันยังไม่ลงตัวนะส่วนตัวสำหรับผมนะผมดูหนังผมก็ค่อนข้างเรื่องมากด้วยคือถ้ามองกันแบบภาพรวมแล้วก็รู้สึกผิดหวังเหมือนกันนะไม่ได้ผิดหวังเล็กๆด้วยผิดหวังค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับสนุกเนี่ยมันต้องสนุกดีด้วยไม่ใช่สนุกแล้วแบบมันยังมีข้อแบบหน้าติหน้าอะไรแบบนี้หน้าคิดระหว่างดูเนี่ยฮะต้องบอกว่าก่อนดูเนี่ยก็ค่อนข้างหวังอยู่เหมือนกันนะครับว่าหนังเรื่องนี้จะยกระดับหนังรวมแก๊งหญิงให้ดูแล้วแบบออกมาดีกว่าหนังรวมแก๊งหญิงเรื่องอื่นที่ได้ดูในช่วงหลังๆนะฮะเพราะช่วงหลังผมรู้สึกว่าโอ้โหหนังดำเนินเรื่องด้วยผู้หญิงเป็นแก๊งๆอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกไม่ค่อยเอนจอยสักเท่าไหร่อ่ะอย่างล่าสุดชาลีแองเจิลเนี่ยถึงแม้จะสนุกก็ตามแต่มันรู้สึกมันยังดีได้กว่านี้นะมันเหมือนไม่สุดนะฮะก็เลยหวังไว้กับเรื่องนี้มากๆเลยปรากฏว่าพอดูหนังเรื่องนี้จบเป็นยังไงอะผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ถ้าไม่ได้เป็นตัวละครที่ชื่อฮาร์รี่ควินมาขายนะแล้วก็เป็นหนังฮีโร่ของ DC นะ
ลองตัดฮาร์ลีย์ควินไปก่อนเลยตัวแรกเป็นหนังที่ดำเนินเรื่องพวกตัวละครรองๆอย่างอื่นอ่ะผมว่าหนังเรื่องนี้ไม่มีเสน่ห์เลยนะมันก็เป็นหนังดำเนินเรื่องด้วยผู้หญิงเหมือนหนังรวมแก๊งหญิงธรรมดาเรื่องนึงเลยนะครับสำหรับผมอ่ะคือจุดเด่นเพียงอย่างเดียวที่ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันพอจะเหนือกว่าเขาหน่อยก็คือนี่แหละตัวละครอย่างฮาร์ลีย์ควินที่ได้มาโก้ร็อบบี้มาแสดงนี่แหละโอ้โหนักแสดงคนนี้เขาเก่งอยู่แล้วนะมาโก้ร็อบบี้เนี่ยช่วงหลังผมดูหนังเรื่องไหนผมชอบมาโก้ร็อบบี้ทุกเรื่องนะแล้วเรื่องนี้เขาก็เหมือนจะแบกแต่บทมันไม่ให้เขาแบกสักเท่าไหร่อ่ะทั้งที่ตัวฮาร์ลีย์ควินเนี่ยเป็นอะไรที่คนอยากจะดูบทเขาที่สุดแล้วแต่มันมีอะไรที่แบบใส่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าไม่ลงตัวสักเท่าไหร่นะมันไม่ปี๊ดเข้าท่านเหมือนจ็อกเกอร์ที่แบบว่าโอ้โหส่งวาคินฟีนิกซ์เข้าชิงออสการ์เลยนักแสดงนำชายอะไรแบบนี้มันไม่ถึงขนาดนั้นเลยมันไม่เข้มข้นถึงขนาดนั้นในตัวบทนะฮะเดี๋ยวจะพูดว่ามีอะไรบ้างนะทีนี้ผมก็เลยกลับไปดูชื่อของผู้กำกับเนี่ยมองเหมือนกันว่าผู้กำกับมือไม่ถึงหรือเปล่าแต่ผู้กำกับเนี่ยก็ต้องมีบทมีคนเขียนบทอะไรให้ด้วยนะก็มองไปที่คนเขียนบทอีกเกี่ยวเนื่องกันหมดนะฮะมันก็เลยแบบโอ้โหคริสติน่าฮอดสันเขียนบทหนังเรื่องนี้นะฮะไม่แปลกเลยว่าทำไมบทมันเลยไม่ค่อยโดนอ่ะคนเขียนบทบัมเบิลบีนี่เองผมไม่ค่อยชอบบทบัมเบิลบีบางส่วนนะคนเขียนเดียวกันเฉยเพิ่งดูชื่อตอนหลังดูเหมือนกันนะฮะแล้วชื่อของนางเนี่ยไปโผล่จะเป็นคนเขียนบท The Flash หนังเดียวของ The Flash อ่ะแม่งยังคิดอยู่ว่าจะได้เหรออันนี้ผมขอบ่นยับเลยนะเพราะผมมีความรู้สึกว่าผมรู้สึกผิดหวังกับหนังเรื่องนี้แม้จะออกในทางสนุกแล้วก็ชอบเห็นคะแนนตามสื่อเนี่ยตอนนี้ก็ออกไปในทางทิศทางบวกมากนะสำหรับ Birds of Prey เนี่ยผมเนี่ยเป็นคนแปลกอยู่อย่างนึงนะหนังเรื่องอะไรอะ Suicide Squad อะที่คนด่าแล้วก็บอกว่าเละเทะผมมีความรู้สึกว่า Suicide Squad แม่งบันเทิงกว่าหนังเรื่องนี้นะแล้วผมก็ให้คะแนนเยอะซะด้วยนะบ้าปะล่ะเขาให้กันคะแนนลงเหวเลยผมรู้สึกว่าสนุกกับหนังเรื่องนี้อะทีนี้มาชำแหละกันต่อว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยในหนังเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะที่ผมจะบอกส่วนใหญ่อาจจะบ่นนิดนึงนะขออภัยใครกระดาษหูก็ปิดไปได้เลยนะครับเรื่องนี้ผมขอบ่นแล้วกัน1นะครับข้อดีของหนังเรื่องนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับผมชอบวิธีการเล่าเรื่องในตอนแรกนะเราน่าจะคาดเดากันได้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับจากตัวอย่างว่าหนังน่าจะใช้วิธีการเล่าเรื่องจากตัวละครอย่างฮาร์ลีย์ควินในการเดินเรื่องนะซึ่งให้อารมณ์กวนโอยกวนตีนคล้ายๆเดดพูลนั่นแหละที่เล่าเรื่องให้เราฟังในเรื่องเนี่ยเราก็ได้เห็นวิธีการเล่าที่แบบว่าค่อนข้างมีชั้นเชิงไม่เหมือนกับหนังเรื่องอื่นที่เป็นเส้นตรงนางจะเล่าแบบว่าสลับไทม์ไลน์กันแบบสับขาหลอกให้คนดูแบบยากๆหน่อยตรงนี้ผมรู้สึกว่าเป็นมุกที่ดีในหนังเรื่องนี้นะเพราะเรารู้จักตัวละครอย่างฮาร์ลีย์ควินมาบ้างแล้วนะครับไม่เหมือน The Witcher ซีรีส์ที่ผมบ่นไปว่าโอ้โหวิธีการเล่าสลับไทม์ไลน์โดยไม่บอกคนดูมันจะทำให้คนดูยากแล้วก็ไม่ค่อยอินคนที่ไม่ได้รู้จัก The Witcher มาก่อนเนี่ยมันจะมึนๆหน่อยแต่หนังเรื่องนี้เรารู้จักฮาร์รี่มาบ้างแล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีหน่อยนะในวิธีการเล่าแบบนี้อะไรแบบนี้เจ๋งดีแล้วก็ต้องบอกว่ามาโก้ร็อบบี้ก็ยังสอบผ่านอยู่เหมือนเดิมนะครับในการมารับบทบาทของฮาร์รี่ควินโอ้โหนางแสดงดีมากเลยหลงนางมากเลยมีเสน่ห์มากตั้งแต่ใน Suicide Squad เนี่ยก็บอกว่าเป็นอะไรที่โดดเด่นแล้วก็ฉายแววที่สุดในกลุ่มแล้วนะแล้วเรื่องนี้มาเนี่ยนางก็แสดงให้เห็นแล้วว่านางเนี่ยเก่งจริงนะฮะเรื่องนี้นางก็ยังอินกับบทของฮาร์ลีย์ควินนะครับชอบเลยผมว่าเป็นตัวแบกหนังเรื่องนี้โดยแท้นะบทของฮาร์ลีย์ควินเป็นตัวที่แบบว่าต้องมีอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมโจ๊กเกอร์ถึงทิ้งนางได้ลงนะฮะมีเสน่ห์ขนาดนี้ อาจจะเป็นตัวน่ารำคาญของโจ๊กเกอร์ก็ไปได้แต่ในเรื่องบทเนี่ยมีข้อไม่ชอบด้วยนะครับผมรู้สึกว่าไม่ชอบตัวบทตั้งแต่มีตัวละครอื่นๆเข้ามานะในช่วงแรกเนี่ยมันดำเนินเรื่องได้เพลินนะด้วยการที่ฮาร์ลีย์ควินเด่นมากๆเลยเป็นตัวหลักนั่นแหละพอต้องไปเริ่มรวมแก๊งอะไรอย่างเงี้ยปราบผู้ร้ายเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกว่าเหมือนแย่งความเด่นของฮาร์ลีย์ควินไปแล้วตัวละครอื่นๆในเรื่องเนี่ยยอมรับเลยนะครับว่าไม่ค่อยมีเสน่ห์หรือมีแรงดึงดูดเท่ากับมาโก้ร็อบบี้แสดงแล้วบทก็บางๆใส่เข้ามาแบบเบาๆมันก็เลยแบบเหมือนประมาณว่าขอมาทีไปเหมือนไปแย่งซีนของมาโก้ร็อบบี้เปล่าๆนะทั้งที่มาโก้ร็อบบี้น่าจะเด่นมากเลยผมยังเสียดายเลยว่าหนังเรื่องนี้ตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าเขาจะทำเป็นหนังเดี่ยวของฮาร์รี่เต็มๆเลยแต่ตอนหลังมาเป็น Birds of Prey มันไม่ใช่หนังเดี่ยวมันเป็นหนังรวมแก๊งผู้หญิงไม่ใช่เฉพาะฮาร์รี่ควินอะไรแบบนี้นั่นแหละก็เข้าใจเขามันต้องเกลี่ยบทไปตัวอื่นด้วยแต่มันก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้มันดูแบบแทนที่จะดีด้วยบทของฮาร์ลีย์ควินกลับกลายเป็นโดนแย่งไปเกลี่ยคนอื่นที่มันไม่ค่อยน่าจดจำอะไรประมาณนี้ผมเลยรู้สึกว่าตั้งแต่มารวมกันบทมันก็เลยธรรมดาไปเลยรู้สึกว่ามีฉากหน้าเบื่อด้วยแล้วช่วงท้ายนี่ก็เร่งสโตกจนแบบโอ้โหไม่น่าเลยว่ะจะดีหน่อยก็เจอร์นี่สมอลเลตเบลใช่ไหมที่แสดงเป็นแบ็คคานารีเนี่ยพอโอเคนะฮะแบบว่าสบึมไม่ใช่แสดงดีสวยแล้วก็เป็นผู้หญิงผิวสีที่มีเสน่ห์มากเลยนะแต่
แต่ส่วนคนอื่นๆเนี่ยผมว่าบทไม่ผ่านอะอย่างแมรี่อลิซาเบธแสดงเป็นฮันเทรสใช่ไหมก็ดูแบบเฉยๆมากเลยอะแม้ว่าจะใส่เข้ามาแล้วมีปมเบื้องหลังอะไรที่ดีก็ตามเอามาเชื่อมโยงกับในเรื่องได้ดีอย่างเอลล่าเจบัสโกแสดงเป็นแคสเคนอะไรอย่างเงี้ยเด็กน้อยก็คล้ายๆเอามาเรียนแบบไอเด็กอ้วนในเดดพูลนะอย่างโรซี่เปเรสตำรวจหญิงเนี่ยก็ดูแบบไม่ค่อยเข้ากับคนอื่นสักเท่าไหร่ยังไงก็ไม่รู้นั่นแหละที่พูดไปผมก็เลยรู้สึกว่ามีหลายตัวเนี่ยทำให้หนังเรื่องนี้มันไม่พีคเท่ากับโจ๊กเกอร์ที่แบบเด่นตัวเดียวนั่นแหละสองครับในเรื่องฉากแอคชั่นเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นจุดเด่นๆที่ทำให้คนชื่นชมหนังเรื่องนี้ได้ไม่ยากนะเพราะว่าฉากแอคชั่นเนี่ยรู้สึกว่ามันพอสมควรแล้วก็คีเอทฉากแอคชั่นสวยๆออกมาได้หลายซีนอยู่เหมือนกันนะครับเห็นได้เลยว่าสวยงามนะสำหรับแอคชั่นแล้วก็มีคิวบูที่แข็งแรงนะครับแม้ว่าหนังเรื่องนี้จะดำเนินเรื่องด้วยผู้หญิงหลายๆคนนี่เข้าซีนบูอย่างมาโกโรบบี้อะไรแบบนี้สวยงามเลยมีกระโดดเตะมีกระโดดควงมีล็อกคอยังกับนักยิมนาสติกลูกเล่นฉากแอคชั่นอะไรเงี้ยสวยงามนะฮะก็ทำให้ลุ้นได้บ้างอ่ะแต่ผมว่าเรื่องมันไม่ค่อยบทไม่ค่อยส่งก็อาจจะเฉยๆนิดๆแต่มีอีกแล้วฮะมีแต่อีกแล้วในเรื่องบทของฉากแอคชั่นเนี่ยผมกังวลไว้ตั้งแต่ในตัวอย่างแล้วว่ามันเป็นหนังอวยหญิงที่แบบรู้สึกว่ามันจะมีอะไรที่แบบผู้ชายเนี่ยมันจะสู้ผู้หญิงยังไงวะในบทนี้จะให้ผู้หญิงเก่งจนแบบโอเวอร์แบบไม่ได้ลุ้นเลยหรือเปล่าเป็นแบบนั้นจริงๆว่ะผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันไม่น่าเชื่อว่าผู้หญิงเก่งอะไรขนาดนั้นน่ะไม่เหมือนชาลีแองเจิลน่ะชาลีแองเจิลเนี่ยมันจะมีฉากต่อสู้ตัวผู้หญิงกับผู้ชายใช่ไหมเขาแสดงให้เห็นเลยว่าผู้หญิงเนี่ยแรงสู้ผู้ชายไม่ได้เว้ยแต่ผู้หญิงเนี่ยมีทักษะที่แบบผิวไหวแล้วก็ถูกฝึกมาดีก็เลยชนะผู้ชายได้แบบหลบเก่งอะไรเงี้ยแต่พอต้องปะทะกันเนี่ยแรงสู้ไม่ได้แต่ผิดกับเรื่องนี้เลยนะเขาไม่แคร์ในเรื่องของโมเมนตัมอะไรแบบนี้เลยเพราะว่ามันเป็นหนังฮีโร่มันอาจจะแบบไม่ต้องแคร์อะไรมากมายโอ้โหผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชายซะหมดเลยมันก็ดูไม่น่าเชื่อสักเท่าไหร่นะสำหรับผมนะผมเลยว่าจุดๆตรงนี้ฉากแอคชั่นแม้จะดีงามแม้จะดุดันก็ตามแต่รู้สึกว่ามันไม่เชื่อไม่สูสีเลยอะใครแม็กก็แบบง่ายๆไม่ค่อยมีอะไรให้แบบตื่นเต้นสักเท่าไหร่น่าจะดีกว่านี้ถ้าแอคชั่นทำได้ดีกว่านี้ผมว่าผมจะได้คะแนนจากผมไปมากกว่านี้นะแอคชั่นทำออกมาดูสวยก็จริงแต่แบบไม่ได้ลุ้นเพราะว่าอารมณ์เรื่องนี่แหละไม่ได้ส่งสักเท่าไหร่ครับรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้จะได้รับเรท R นะ18 บวกนะฮะเท่าที่สังเกตผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะมันจะมีบางฉากที่แบบนึกสยิวขึ้นมาสยองขึ้นมาบ้างอะแต่ก็ไม่ได้ถึงรุนแรงอะไรมากนะไม่ถึงแล้วบางฉากแอคชั่นเนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเซตออกมาได้ตลกมากเลยอยากจะบ่นมากเลยเดี๋ยวค่อยไปบ่นในสปอยนะฉากนี้แม่งผมเกลียดเลยอะ3ตัวร้ายครับอันนี้ผมชอบนะครับยวนแม็กเกรเกอร์แสดงเป็นโรมันใช่ไหมแบ็กแมสเชดพี่แกแสดงดีเว้ยอันนี้ชอบมาตั้งแต่หนังเรื่องที่แล้วช่วงหลังรู้สึกว่าแกเริ่มกลับมาแสดงหนังเรื่องไหนรู้สึกว่าเริ่มกลับมาท็อปฟอร์มนะเรื่องที่แล้วก็ด็อกเตอร์สลีปย้อนกลับไปก็คริสโตเฟอร์โรบินโอ้โหแสดงแต่หนังดีๆทั้งนั้นนะแกแสดงแบบดีเหมือนกันแหละผมว่านะในเรื่องนี้แกก็แสดงเป็นตัวร้ายที่ดูมีมิติแล้วก็มีอะไรให้น่าสนใจพอสมควรเลยไม่ใช่แบบเป็นตัวร้ายที่เราเห็นแล้วโอ้ยทดลองเล่นนู่นนี่นั่นอีกแล้วของมาเวลใช่ไหมแต่เนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีอะไรแบบร้ายที่เราเดามันไม่ออกว่ามันจะทำอะไรอะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมีหลายคาแรคเตอร์ด้วยเดี๋ยวแม่งหัวร้อนเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันมีมิติอะแล้วแกแสดงดีด้วยบทตรงนี้ชอบแต่อีกแล้วช่วงท้ายบทของแกแม่งโอ้โหตกมาตายทำมาดีทั้งเรื่องแต่แบบโอ้โหคนเขียนบททำไมเขียนให้แบบนั้นน่ะคือคิดอะไรไม่ออกแล้วอะไรแบบนี้อยากจะพูดซะเหลือเกินคันปากซะเหลือเกินนะคันยิบเลยกลายเป็นแบบว่าเสียดายอ่ะนี่แหละเดี๋ยวไปบ่นในสปอยอีก4ถ้าให้หาที่จุดดีๆในหนังเรื่องนี้ก็คงจะเป็นเพลงประกอบซาวด์แทร็กที่เอามาเนี่ยหนังแก๊งหญิงขาดไม่ได้จริงๆนะรวมแก๊งผู้หญิงอะไรแบบนี้จะต้องมีเพลงแบบเริดๆอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้ามาในฉากนั้นอะเวลามีซีนแอคชั่นหรือซีนเท่ๆอะไรแบบเนี้ยหนังเรื่องนี้ก็เอามาครับเพราะนะเอามาเปิดนะผมรู้สึกประมาณเนี้ยนะฮะโดยรวมแล้วเนี่ยผมค่อนข้างกลางๆนะอาจจะหวังมากไปหน่อยผมอย่างที่ผมบอกผมคิดว่ามันจะเป็นหนังรวมหญิงที่แบบว่าDC กล้าทำแบบเนี้ยมันจะต้องมีอะไรที่ฉีกมาจากหนังรวมหญิงเรื่องอื่นๆนะฮะซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีอะไรฉีกมากมายนักนอกจากเอาฮาร์ลีย์ควินมาขายนั่นแหละโจ๊กเกอร์เนี่ยหนังเรื่องที่แล้วของ DC เนี่ยเอาตัวร้ายมาเล่าแล้วมันปี๊ดขึ้นมาเนี่ยเราได้เห็นการแสดงของวาคินฟินิกซ์ได้เห็นบทเข้มๆได้เห็นการนำเสนอในรูปแบบดาร์กที่ DC แกถนัดอะแต่พอมาหนังเรื่องนี้ก็เหมือนจะกลับไปอีกแล้วแต่จริงๆแล้วด้วยบทของฮาร์ลีย์ควินเขาก็จะเป็นคนกวนตีนกวนโอยต้องตลกอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะซึ่งมันก็ดีแต่มันไม่ค่อยคลิกว่ะไม่ได้มีอะไรมากมายนะมันไม่ได้เสียดายตังค์นะดูแค่มาโกโรบบี้คุ้มแล้วดูฉากแอคชั่นเอาตลกเอาสนุกสนานบันเทิงเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆผมให้คะแนนไปเลยแล้วกัน
เอาไป6เต็ม10ครับ6เต็ม10นี่ถือว่าอยู่ในปานกลางแล้วดีนะเลยไปดีคำว่าดีนะครับไม่ได้แย่นะครับแต่คลิปนี้ผมขอบ่นเยอะหน่อยแล้วกันผมมีความรู้สึกว่าผมหวังไม่มากกว่านี้นะฮะแล้วแปลกไหมผมชอบชาลีแองเจิลกว่าเรื่องนี้นิดด้วยชาลีแองเจิลผมให้ 6.5 นะซึ่งผมเสียดายในเรื่องของฉากแอคชั่นช่วงท้ายที่มันง่ายไปหน่อยแต่เรื่องนี้ผมว่าแม่งชาลีแองเจิลยังสนุกกว่าซะด้วยซ้ำนิดนะต้องเทียบแหละเพราะว่ามันเป็นหนังคล้ายกันมากหนังรวมแก๊งหญิงมันทำภารกิจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เหมือนเดิมนะครับอย่าเชื่อผมนะฟังจบฟังผมบ่นเนี่ยเป็นแค่เหมือนแบบเอาบันเทิงเท่านั้นนะเป็นรีวิวสไตล์บ้านๆนะครับถ้าใครอยากพิสูจน์ต้องไปดูเองนะแล้วใครชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับรีวิวหนังเรื่องนี้นะครับไว้เจอกันใหม่กับรีวิวหนังเรื่องหน้าไปแล้วครับ